การเสียตัวให้ผู้ชายอีกสักคนนึงมันคงเป็นเรื่องเล็กมากสำหรับคุณและคุณอย่ามาอ้างว่าเป็นความรักเลยอลิสลาเพราะทุกอย่างที่คุณทำมันก็เป็นแค่มารยาจากผู้หญิงลวงโลกอย่างคนนั่นแหละยกโทษให้ฉันด้วยนะตื่นขึ้นมาฟังคำขอโทษจากฉันอย่าจากฉันไปแบบนี้เลยนะโยคุณไม่ต้องมาเสียใจตอนนี้หรอกต่อให้คุณสวดมนต์อ้อนวอนยังไงก็ไม่ช่วยให้น้องผมฟื้นขึ้นมาฉันยังชดใช้ให้คุณไม่พอใช่ไหมฉันต้องตายแทนโยใช่ไหมคุณถึงจะสาแก่ใจอ่ะใช่เพราะสิ่งที่คุณทำกับน้องชายผมมันเกินกว่าที่ผมจะให้อภัยคุณความตายของคุณที่มันจะสะสมตายแล้วฉันจะตายให้คุณดูอลิสลาอลิสลาหยุดเดี๋ยวนี้นะอลิสลาผมบอกให้หยุดไงอลิสลาอลิสลาผมบอกให้หยุดไงไม่ต้องมายุ่งกับฉันหยุดเดี๋ยวนี้อลิสลาพี่จะทำอะไรจะไปฆ่าตัวตายอยากฆ่าตัวตายเพื่อให้บาปติดตัวและหนีความชั่วที่คุณทำนั่นหรอคุณกำลังด่าฉันว่าชั่วใช่ไหมที่ทำให้โยต้องเป็นแบบนี้งั้นคุณกับฉันมันก็ไม่ต่างกันหรอกเพราะสิ่งที่คุณทำกับฉันมันทั้งชั่วร้ายต่ำตามแบบนี้ก็ดีศีลเสมอกันดีผมชอบเลวมากก็ยังน้อยกว่าคุณแล้วกันคุณทำได้ยังไงเป็นเมียพี่ทั้งทีแต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยน้องใจคอคุณนี่กะจะเหมาทั้งตระกูลเลยหรือไงเอาเลยพูดดิยิ่งคุณแสดงท่าแท้ต่ำๆออกมาเท่าไหร่ฉันก็ยิ่งเกลียดคุณมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็จำเอาไว้นะว่าสิ่งที่คุณได้จากฉันมันก็แค่ร่างกายแต่หัวใจฉันมีไว้ให้คนที่ฉันรักเท่านั้นซึ่งมันไม่ใช่คุณผมก็คิดไว้อยู่แล้วแหละการเสียตัวให้ผู้ชายอีกสักคนนึงมันคงเป็นเรื่องเล็กมากสำหรับคุณและคุณอย่ามาอ้างว่าเป็นความรักเลยอลิสลาเพราะทุกอย่างที่คุณทำมันก็เป็นแค่มารยาจากผู้หญิงลวงโลกอย่างคนนั่นแหละฉันขอสาบานว่าฉันจะไม่มีวันให้อภัยในสิ่งที่คุณทำกับฉันไปชั่วชีวิตตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอเป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชินเท่าไรคงเพราะวันเหล่านั้นสวยงามเกินไปจนฉันเองก็ไม่เข้าใจเพราะอะไรต้องลืมฉันแค่รู้สึกดีที่ได้นึกถึงมันคงไม่ผิดถ้าเก็บไว้ฝันบางคืนไม่ต้องคิดมากมาย